าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดงอก Channel Don't forget to subscribe to White Mustache Channel YouTuber from Thailand สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับพาหลานมาหัดขี่รถซุปเปอร์แมนนะครับที่พ่อใหญ่หนวดงอกสร้างเองเลยนะครับจากเศษของจักรยานและเศษไม้และด้านบนก็เป็นฝาของตู้เย็นนะครับเรื่องราวพ่อใหญ่หนวดงอกตอนนี้นะครับจะนำเสนอเวลาว่างนะครับเราควรเล่นเป็นเพื่อนลูกเพื่อนหลานนะครับเพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเขามีกิจกรรมร่วมกันกับเรานะครับเราจะได้มีตัวตนอยู่ในความรู้สึกความทรงจำของเขาระหว่างที่เขาเจริญเติบโตไปนะครับพ่อใหญ่หนวดงอกเห็นหลายบ้านนะครับตอนที่ลูกหลานกำลังอยากเล่นด้วยนะครับก็ไม่มีเวลาให้ลูกหลานนะครับถึงเวลาแก่ตัวมานะครับมันไม่มีความทรงจำสำหรับดีๆสำหรับหลานนะครับสำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกวันนี้ก็จะนำเสนอวันหยุดนะครับกิจกรรมวันหยุดกับหลานนะครับไปชมกันเลยนะครับสบายเลยนั่นเขาจับมาข้างหน้าอีกบ้านนี้อยู่ลงค่อยเลยฮะเอาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยเอาเลี้ยวออกมาทางหลังเลี้ยวขวาเอาเลี้ยวทางซ้ายเลี้ยวซ้ายลืมเข้าสบายไหมเอาถอยเอาเลี้ยวซ้ายอีกไม่ต้องเลยมันจะลงไปเลยปล่อยมันไหลลงไปข้างล่างเลยสบายไหมไปเลยมันไหลเลยอ่ะสบายไหมไม่ต้องถีบเลยเดี๋ยวปูดึงไม่ต้องดึงให้แรงๆหน่อยนะไม่ต้องแรงก็ได้สบายซุปเปอร์แมนรถซุปเปอร์แมนไม่ต้องเดี๋ยวมานอนกลางๆไม่ดึงไปก่อนจูงขึ้นไปด้านโน้นก่อนและซุปเปอร์แมนนั่งนี้เลยสบายไหมหลังจากที่ท่านได้ชมคลิปนี้ไปจะได้เห็นความผูกพันระหว่างปู่กับหลานนะครับเราควรมีเวลาว่างเล่นกับหลานบ้างนะครับเพื่อให้หลานเราสนิทเรานะครับหรือวันใดที่เขาโตขึ้นมาเขาจะได้มีภาพจำที่ดีกับเรานะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับบ๊ายบายหนวดงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ